เหตุผลที่ต้องควบคุมความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์นะครับมีหลายด้านขึ้นอยู่กับการใช้งานและประสิทธิภาพที่ต้องการนะครับซึ่งหัวข้อที่1นะครับคือประสิทธิภาพและการประหยัดพลังงานนะครับมอเตอร์ที่ทำงานเต็มกำลังตลอดเวลานะครับอาจจะทำให้สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าเกินความจำเป็นนะครับการควบคุมให้เหมาะสมนะครับจะช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าและยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ให้ใช้งานได้นานมากขึ้นครับมาต่อกันในหัวข้อที่2นะครับความแม่นยำในการทำงานนะครับเครื่องจักรบางประเภทนะครับเช่นแผงกลทางอุตสาหกรรมเครื่อง CNC หุ่นยนต์ต้องการการเคลื่อนที่ที่แม่นยำนะครับต้องควบคุมความเร็วและแรงบิดให้สอดคล้องกับตำแหน่งและเวลาที่กำหนดนะครับในหัวข้อที่3นะครับคือการป้องกันความเสียหายนะครับถ้ามอเตอร์หมุนเร็วนะครับหรือมีแรงบิดที่สูงเกินไปนะครับอาจจะทำให้ชิ้นงานแตกหักหรือทำให้เครื่องจักรสึกหรอเร็วนะครับการควบคุมช่วยลดแรงกระชากและแรงกระแทกตอนมอเตอร์สตาร์ทหรือหยุดนะครับมาต่อกันที่หัวข้อที่4นะครับความปลอดภัยนะครับในระบบที่ทำงานร่วมกับคนนะครับเช่นสายพานหุ่นยนต์หรือว่าลิฟต์นะครับต้องควบคุมความเร็วและแรงบิดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับหัวข้อที่5นะครับคือความเหมาะสมกับโหลดที่เบาหรือหนักต่างกันนะครับต้องใช้ความเร็วและแรงบิดที่ต่างกันนะครับความเร็วนะครับถ้าลิฟต์วิ่งเร็วเกินไปอาจจะทำให้ผู้โดยสารปวดหัวเวียนหัวได้ครับแต่ถ้าลิฟต์วิ่งช้าเกินไปอาจจะทำให้ผู้โดยสารต้องรอนานนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องควบคุมความเร็วให้เหมาะสมและมีความคงที่ครับแรงบิดนะครับตอนเริ่มออกตัวนะครับลิฟต์จะต้องใช้แรงบิดที่สูงนะครับเพื่อยกน้ำหนักผู้โดยสารและตู้ลิฟต์นะครับตอนหยุดนะครับต้องควบคุมแรงบิดนะครับเพื่อลดแรงกระชากไม่ให้สะดุ้งนะครับจึงต้องใช้การควบคุมมอเตอร์ที่แม่นยำนะครับเพื่อให้เคลื่อนที่ได้นิ่มนวลนะครับความเร็วนะครับเมื่ออากาศร้อนต้องหมุนเร็วเพื่อระบายอากาศเมื่ออากาศเย็นหมุนช้าเพื่อประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนนะครับจึงต้องมีปุ่มปรับความเร็วหรือ PWM ควบคุมรอบมอเตอร์นะครับแรงบิดนะครับตอนเริ่มหมุนใบพัดนะครับจะใช้แรงบิดที่มากกว่าตอนหมุนต่อเนื่องนะครับถ้าแรงบิดไม่พอพัดลมจะสตาร์ทไม่ออกเพราะฉะนั้นแรงบิดจึงมีความสำคัญมากตอนสตาร์ทมอเตอร์นะครับจะเห็นได้ว่าลิฟต์จะเน้นความนุ่มนวลนะครับกับความปลอดภัยส่วนพัดลมนะครับจะเน้นความสะดวกกับการประหยัดพลังงานนะครับ PWM Power with Modulation หรือการโมดูเลตความกว้างเผาคือเทคนิคการควบคุมพลังงานไฟฟ้าที่ส่งให้โหลดเช่นมอเตอร์ LED โดยการเปิดปิดสัญญาณดิจิทัลความถี่คงที่แต่ปรับอัตราส่วนเวลาที่เปิดหรือ Duty Cycle ถ้า Duty Cycle มากมอเตอร์จะหมุนไวไฟสว่างมากถ้า Duty Cycle น้อยมอเตอร์หมุนช้าไฟสว่างน้อยDuty 25% นะครับสัญญาณเปิดแค่1/4ของเวลาส่งพลังงานให้โหลดน้อยทำให้มอเตอร์หมุนช้าและมีไฟหลีนะครับ Duty 50% นะครับสัญญาณเปิดครึ่งหนึ่งของเวลาพลังงานเฉลี่ยกลางๆครับทำให้มอเตอร์มีความเร็วปานกลางไฟสว่างครึ่งหนึ่งนะครับ Duty 75% นะครับเปิด3/4ของเวลาพลังงานเฉลี่ยมากทำให้มอเตอร์หมุนเร็วไฟสว่างเกือบเต็มครับหลายคนเข้าใจว่า PWM คุมแค่ความเร็วรอบแต่จริงๆแล้วมันก็มีผลต่อแรงบิดและกำลังของมอเตอร์ด้วยครับแรงบิดเริ่มต้นนะครับ PWM ช่วยให้มอเตอร์ได้แรงดันเต็มพิกัดตอนสัญญาณอยู่ในช่วงออนทำให้มีแรงบิดสูงพอที่จะหมุนโหลดออกจากสภาวะหยุดนิ่งได้ครับต่อมากำลังนะครับกำลังที่ส่งไปยังมอเตอร์คือแรงดันเฉลี่ยคูณกับกระแสเมื่อ Duty Cycle สูงขึ้นแรงดันเฉลี่ยมากขึ้นกำลังก็จะสูงขึ้นตามครับดังนั้น PWM จึงสามารถควบคุมความเร็วและกำลังของมอเตอร์ได้ครับตัวต้านทานหรือรีซิสเตอร์นะครับ
ช่วยจำกัดกระแสไฟฟ้าไม่ให้ไหลมากเกินไปนะครับช่วยป้องกันอุปกรณ์เช่น LED หรือขา IC ไม่ให้พังครับตัวเก็บประจุหรือคาปาซิเตอร์นะครับมีหน้าที่เก็บและคายประจุไฟฟ้าครับในวงจร IC55 ครับใช้กำหนดความถี่ของสัญญาณ PWM และช่วยกรองสัญญาณรบกวนอีกด้วยครับตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับใช้ควบคุม Duty Cycle ของสัญญาณ PWM ที่ออกจาก IC55 หมุนแล้วทำให้ความเร็วมอเตอร์เปลี่ยนครับมอเตอร์ DC 12 โวลต์นะครับอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้ควบคุมความเร็วทำให้หมุนเร็วหรือช้านะครับรับพลังงานจากวงจรที่ถูกควบคุมด้วยสัญญาณ PWM ครับทรานซิสเตอร์ 2M3904 นะครับทำหน้าที่เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับรับสัญญาณ PWM จาก IC55 แล้วทำหน้าที่ขยายสัญญาณทำให้มอเตอร์หมุนได้ครับถ้าไม่มีทรานซิสเตอร์นะครับกระแสจาก IC55 จะไม่พอขับมอเตอร์ครับไดโอด 1N4001 ทำหน้าที่เป็นไดโอดการกลับช่วยป้องกันแรงดันย้อนกลับจากปุ่มนวดมอเตอร์ไม่ให้ย้อนกลับมาทำลาย IC หรือทรานซิสเตอร์ได้ IC55 ตัวสร้างสัญญาณ PWM ปรับ Duty Cycle ด้วยตัวต้านทานปรับค่าได้ทำให้ควบคุมความเร็วมอเตอร์ได้ ขา 1. ต่อกราวหรือศูนย์โวลต์ของวงจร ขา 2. ใช้กระตุ้นให้ HC เริ่มนับเวลา ถ้าแรงดันต่ำกว่าเศษ1/3 VCC เริ่มการทำงาน ขา 3. ขาเอาพุทส่งสัญญาณออก High Law ใช้ต่อไปขับโหลดหรือส่งต่อไปยังทรานซิสเตอร์ ขา 4. ใช้ Reset HC ให้หยุดทำงานทันที ถ้าไม่ใช้ต้องต่อไฟบวก VCC ไว้ตลอด ขา 5. ใช้ปรับแรงดันอ้างอิงภายใน Threshold ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้นิยมต่อคาปาซิเตอร์เล็กๆ 0.01 F ลงกราวเพื่อกันสัญญาณรบกวน ขา 6. ใช้ตรวจจับแรงดันของคาปาซิเตอร์ ถ้าแรงดันเกินเศษ2/3 VCC จะรีเซ็ตการนับเวลา Discard ต่อกับตัวต้านทานและคาปาซิเตอร์ในโหมด Saber หรือ Mod Saber ใช้ระบายประจุคาปาซิเตอร์เพื่อสร้างการแกว่งของสัญญาณ ขา 8. ขาไฟเลี้ยง DC 4.5 V ถึง 15 V โดยทั่วไป คือส่วนของ Simulation ในโปรแกรม Proteus นะครับของวงจรไดมอเตอร์ของ IC55 นะครับเราจะเริ่มซิมกันแล้วนะครับนี่คือกราฟนะครับเราจะเริ่มปรับค่าได้จากตรงนี้นะครับนี่คือ 25% มอเตอร์จะหมุนช้าเล็กน้อยพอเราปรับมาเป็น 50% มอเตอร์จะหมุนไวขึ้นเมื่อเราปรับมา 75% มอเตอร์ก็จะหมุนไวขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราปรับ 100% มอเตอร์จะทำงานเต็มที่นะครับสมการพื้นฐานของ Attable 555 เวลาสัญญาณ High TH จากสมการ TH เท่ากับ 0.693 คูณด้วย RA บวก RB แล้วคูณด้วย 4 เวลาสัญญาณ Law TL จากสมการ TL เท่ากับ 0.693 คูณ RB คูณ 4 และความถี่ของเขาสามารถกำหนดได้จากสมการ F เท่ากับเศษ1ส่วน TH บวก TL หรือ F เท่ากับเศษ 1.44 ส่วนRA บวก 2 RB คูณด้วย 4 วิธีหา Duty Cycle Duty Cycle เท่ากับเศษ TH ส่วน TH บวก TL ทั้งหมดคูณด้วย 100 แทนค่า TH และ TL จากสมการที่แล้วจะได้ Duty Cycle เท่ากับเศษ 0.639 คูณ RA บวก RB คูณด้วย 4 ส่วน 0.639 คูณ RA บวก RB คูณด้วย 4 บวกด้วย 0.639 คูณ RB คูณ 4 ทั้งหมดคูณด้วย 100 หรือเท่ากับ Duty Cycle เท่ากับเศษ RA บวก RB ส่วน RA บวก 2 RB ทั้งหมดคูณด้วย 100 ถ้า RA เท่ากับ 1,000 โอห์มและ RB เท่ากับ 2,000 โอห์มแทนในสูตรจะได้ Duty Cycle เท่ากับ 1,000 บวก 2,000 ส่วน 1,000 บวก 4,000 ทั้งหมดคูณด้วย 100 จะได้ 60% ขั้นแรกให้นำ IC555 เสียบลงบนโปรโตบอร์ด
โดยวางให้ขาตรงกลางร่องแยกของบอร์ด เพื่อที่แต่ละขาจะไม่ลัดวงจรกัน จากนั้นต่อขาพิน 4 ของ IC และพิน 8 เชื่อมต่อกัน ต่อพิน 2 และพิน 6 เข้าด้วยกันเพื่อทำงานในโหมด Add Table ต่อพิน 8 ต่อเข้ากับไฟบวก VCC ต่อพิน 4 ไปที่ VCC เพื่อป้องกันการรีเซ็ต ต่อขาพิน 1 ของ IC ลงกราว จากนั้นนำตัวเก็บประจุ C ต่อระหว่างพิน 2 และ 6 ลงกราว เพื่อกำหนดความถี่การทำงาน พิน 5 ต่อคาปาซิสเตอร์ลงกราว เพื่อลดน้อยทำให้เอาต์พุตนิ่งขึ้น ต่อตัวต้านทาน RA ระหว่างพิน 7 กับ VCC ตัวต้านทานปรับค่าได้ ต่อตัวต้านทานปรับค่าได้ลงบนโปรโตบอร์ด จากนั้นใส่ไดโอดขาบวกที่ขา 3 ของตัวต้านทานปรับค่าได้ และขาลบที่ขา 1 ของตัวต้านทานปรับค่าได้ ต่อไดโอดทั้ง 2 ตัวเชื่อมต่อกัน จากนั้นต่อสายจากไดโอดไปยังพิน 7 ของ IC ต่อสายไฟจากขา 2 ของตัวต้านทานปรับค่าได้ไปพิน 2 ของ IC ทรานซิสเตอร์ชนิด MOSFET ต่อทรานซิสเตอร์ลงโปรโตบอร์ดให้เอาด้านเล็กไว้ด้านหน้า จากนั้นต่อขา S ของทรานซิสเตอร์ลงกราว สัญญาณเอาต์พุตจากพิน 3 จะเป็น PWM เราจะไม่ต่อมอเตอร์ตรงๆแต่จะผ่านทรานซิสเตอร์กำลัง จากนั้นต่อสายไฟออกจากขาดีของทรานซิสเตอร์เพื่อรอต่อเข้ากับมอเตอร์ มอเตอร์ DC 12 โวลต์ ต่อลงไฟบวก VCC และสายไฟจากขาดีของทรานซิสเตอร์ จากนั้นต่อไดโอดขนานกับมอเตอร์ DC 12 โวลต์ ต่อไฟบวก VCC และกราวบนโปรโตบอร์ดเชื่อมต่อกันในแถวบนและล่าง จากนั้นต่อไฟบวก VCC และกราวจากซับไพรลงบนโปรโตบอร์ด แรงดันไฟฟ้าหรือโวลต์เทจนะครับ แรงดันที่ใช้เลี้ยง IC 55 ไม่ควรเกิน 15 โวลต์ ถ้าเกินจะทำให้ IC เสียหายได้ ส่วนแรงดันที่นำไว้ขับมอเตอร์ ต้องเลือกให้เหมาะสมกับสเปคของมอเตอร์ ไม่สูงเกินไปเพราะอาจจะทำให้เกิดความร้อนและพังเร็วมากยิ่งขึ้นครับ เรื่องกระแสไฟหรือ current มอเตอร์จะกินกระแสไฟมากกว่า IC ซึ่งไฟจะรับไหวดังนั้นห้ามต่อมอเตอร์เข้ากับสายขาโดยตรง ต้องใช้ทรานซิสเตอร์กำลังหรือ MOSFET ก่อนเสมอและอย่าลืมตรวจสอบว่าอุปกรณ์ที่เราเลือกทนกระแสได้พอหรือไม่ความร้อนหรือฮีทนะครับ ถ้ามอเตอร์ทำงานนานๆหรือโหลดเยอะควรระวังความร้อนทั้งที่มอเตอร์และทรานซิสเตอร์บางครั้งอาจจะต้องติดตั้งฮีทซิงค์ช่วยครับ ดังนั้นถ้าเราระวังเรื่องแรงดันเรื่องกระแสและการป้องกันแรงดันย้อนกลับรวมถึงการระบายความร้อนวงจรของเราก็จะทำงานได้อย่างปลอดภัยและทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุป PWM หรือ Power with Modulation ไม่ได้เป็นการปรับแรงดันตรง แต่เป็นการปรับสัดส่วนเวลาที่สัญญาณในสถานะ High
กับ low หรือ duty cycle duty cycle จะส่งผลโดยตรงต่อความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์ถ้า duty cycle สูงมอเตอร์จะหมุนด้วยความเร็วสูงถ้า duty cycle ต่ำมอเตอร์จะหมุนด้วยความเร็วต่ำข้อดีของการควบคุมแบบ PWM นะครับคือใช้ง่ายประหยัดพลังงานและนำไปใช้อย่างกว้างขวางไม่ใช่แค่งานอุตสาหกรรมแต่ยังอยู่ใกล้ตัวเรามากเช่นการปรับความเร็วรอบของพัดลมหรือการควบคุมการทำงานของมอเตอร์ในเครื่องซักผ้าที่สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการควบคุมด้วย PWM ไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยครับ